ตัวทันแล้วว่าเราเดินทางข้ามผ่านปี 2024 กันมาเกินกว่าครึ่งทางแล้วเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถที่จะเคลียร์สิ่งต่างๆที่ยังค้างที่เป็นของปี 2024 ได้ทันเพราะเรายังเหลือเวลากันอีกประมาณ 5 เดือนนะคะก่อนที่สิ้นปีนี้จะหมดไปเนื่องจากว่าทางฝั่งของบ้านเรานะคะประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการใช้ความเงียบเข้ามาพัฒนาตัวเองกันอยู่นานพอสมควรแล้วอะไรก็ตามที่มันออกไปจากกระแสก็อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนหลงลืมนะและก็ถือว่านำเทคนิคนี้ที่ณชานำมาฝากเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมให้ตัวคุณพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงในปี 2025 เพื่อให้คุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแบบไร้ขีดจำกัดง่ายมากๆเลยไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเราแล้วก็ความเงียบเท่านั้นจริงๆเราต้องเงียบใช่ไหมเพราะว่าคลิปนี้เป็นเรื่องความเงียบแต่ณชาต้องพูดก่อนนะพูดจบแล้วแชร์เทคนิคให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใช้ความเงียบเพื่อเริ่มต้นชีวิตที่ดีไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะพบกับณชาอีกแล้วที่ณชาชวินนะคะวันนี้นะคะณชาบอกไปแล้วนะว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้ความเงียบไปด้วยกันนะคะคลิปนี้เนี่ยขอแบ่งเป็น4ส่วนนะส่วนแรกนะคะเราจะมาพูดถึงเทคนิคแล้วก็วิธีการนำความเงียบเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้คุณได้มีโอกาสรับรู้นะคะว่าสิ่งไหนบ้างนะคะที่เป็นเรื่องที่คุณต้องให้ความสำคัญการทำแบบนี้จะสามารถช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้อย่างมีระบบมากขึ้นในส่วนที่2นะคะณชาจะมาแชร์การตั้งคำถามนะคะเพราะณชาเชื่อว่าการตั้งคำถามที่ดีจะนำคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะเอาไว้เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเราดังนั้นแล้วนะคะคำถามต่างๆที่จะมาแชร์กันในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาใช้ควบคู่กับเทคนิคของการใช้ความเงียบค่ะในส่วนที่3นะคะเราจะมาพูดถึงกันนะคะว่าความเงียบให้อะไรกับคุณบ้างแล้วดียังไงนะและส่วนที่4นะคะณชาจะมาแบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ณชาได้ฝึกในเทคนิคนี้และได้ค้นพบคำตอบที่มีคุณค่าแล้วก็สร้างเป้าหมายให้กับณชาได้แล้วในปี 2025 นะคะสร้างโอกาสแล้วก็เปิดนะคะช่องทางให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนจากความตั้งใจของณชาก็ขอขอบคุณนะคะไว้ล่วงหน้าเลยแล้วก็ดีใจแล้วก็ชอบมากๆนะคะที่ทุกๆคนเนี่ยตั้งคำถามแล้วก็แบ่งปันความรู้แล้วก็เรื่องดีๆพลังงานดีๆแบบนี้นะคะณชารู้สึกว่าดีต่อใจแล้วก็เป็นความสุขที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขกับการเดินทางเข้าไปสู่ความเงียบไปกับณชาค่ะก่อนเริ่มต้นคลิปนะณชาต้องขอกำลังใจทุกคนนะคะเพราะว่าทำคลิปนี้นะคะณชารู้สึกเสี่ยงมากๆเลยนะคะอยู่บนพื้นที่ของความเสี่ยงมากเพราะว่าทุกๆครั้งในการพูดคำว่าความเงียบเนี่ยณชาต้องใช้สติและสมาธิสูงมากนะคะก็ขอกำลังใจจากผู้ติดตามแล้วก็รับชมทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้ณชาพูดคำว่าความเงียบให้ถูกต้องนะคะทำไมเราจึงควรตามหาเป้าหมายจริงๆแล้วการที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรเป็นเรื่องแรกๆและเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเรานะคะเรื่องไหนบ้างแล้วก็คนไหนบ้างที่เราควรจะโฟกัสในชีวิตสิ่งใดบ้างที่เราควรจะเห็นให้มันมีอยู่ในชีวิตของเราสิ่งไหนที่เราจะต้องกำจัดมันออกไปถ้าหากว่าเราไม่เริ่มต้นค้นหาเป้าหมายของเรานะคะเราเองก็อาจจะเดินทางอยู่ในวงกลมไม่ได้ไปสู่สิ่งอื่นนะคะเรายังคงเดินจากจุดแรกแล้วก็กลับมาที่จุดเดิมหรือหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะดำเนินชีวิตไปในแบบที่คนอื่นต้องการที่จะเห็นเราเป็นหรือคนอื่นบอกเราให้เป็นโดยที่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้สร้างความสุขแล้วก็ไม่ได้สร้างโอกาสที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยืนยาวในชีวิตของเรานี่จึงเป็นเรื่องแรกนะคะที่มาก่อนการทำ manifestation มาก่อนการพัฒนาตัวเองด้วยซ้ำนะคะในโลกของโซเชียลที่อยู่ในเทรนด์ที่อยู่ในความนิยมเนี่ยเป็นการทำคอนเทนต์นะคะที่เป็นการเลือกเป้าหมายให้กับผู้ชมแล้วนะอย่างเช่น
การทำอย่างไรให้มีเงินมากขึ้นการทำอย่างไรให้ได้รับความสัมพันธ์ที่ดีการทำยังไงให้เจอคนรักในแบบที่เราต้องการเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นคอนเทนต์เป็นข้อมูลที่ผู้จัดทำเนี่ยได้เลือกแล้วก็ได้ค้นหามาให้ผู้ชมแล้วแต่คลิปนี้ค่ะจะเป็น reverse version นะคะจะเป็นการทำให้คุณสามารถตามหาเป้าหมายของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองโดยที่ไม่ต้องมีใครชี้นำแบบนั้นนะคะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะแต่ว่าการที่เราสามารถที่จะมี organic idea ที่เป็นของเราได้เนี่ยนะคะการนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาตัวเองของคุณเนี่ยจะเข้มแข็งแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกในเรื่องนี้คุณจะรู้ว่าเทคนิคที่คุณใช้มันมาถูกทางของคุณไหมข้อมูลนะคะที่คุณไปศึกษามาเนี่ยมันใช่ทางที่คุณชอบที่คุณอยากจะปฏิบัติหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปจัดการกับความรู้สึกภายในของเราที่เราจะต้องมานั่งค้นหาความคิดของเราให้เจอและนี่ก็เป็นที่มานะคะว่าทำไมเราถึงควรที่จะศึกษาเรื่องของการใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ที่สุดน้อยมี5คนนี้ที่เป็นตัวอย่างนะคะที่ณชาเห็นว่าจะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงจากการรับชมคลิปนี้นั่นก็คือ1คนที่ตามหาตัวตนแล้วก็ตามหาความฝันลำดับต่อไปแล้วเราควรจะทำอะไรดีตัวตนของเราคือใครนะคะเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรการใช้ความเงียบและการเรียนรู้เทคนิคที่ณชานำมาเสนอในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณได้พบตัวตนของคุณแล้วก็สามารถที่จะลองเริ่มต้นนะคะทำสิ่งหนึ่งให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นสู่ระบบของการพัฒนาตัวคุณผ่านการใช้ความเงียบนะลำดับที่2นะคะณชาคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนที่ในเวลานี้ลองเช็คตารางเวลาของตัวเองดูแล้วไม่ว่าจะเป็นคิวการทำงานคิวการเดินทางหรือว่าคิวของกิจกรรมต่างๆนะคะหลายๆคนเนี่ยยุ่งยาวไปเลยปีหน้าแล้วนะถ้ายิ่งมีตารางชีวิตยุ่งมากๆแบบนี้แล้วเราไม่ได้จัดระบบความสำคัญเนี่ยบางทีเราอาจจะพลาดสิ่งที่สำคัญไปหรือเราอาจจะเหนื่อยจนเกินความจำเป็นก็ได้นะคะสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราให้เวลากับความเงียบแล้วก็ฝึกเทคนิคนี้นะคะน่าจะช่วยให้ทุกคนเบาความกังวลแล้วก็ความรู้สึกเหนื่อยล้าไปได้นะคะมาจนถึงตอนนี้เลยครึ่งปีแล้วอะไรที่เราพยายามทำเนี่ยยังไม่ลงตัวเลยนะคะไม่ว่าเราจะพยายามให้ความสำคัญแค่ไหนไม่ว่าเราจะพยายามตั้งใจที่จะทำมันมากแค่ไหนเนี่ยสิ่งต่างๆมันก็ยังไม่ลงตัวเข้ารูปเข้ารอยในแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นสักทีนะคะดังนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในหมวดนี้นะคุณก็น่าจะเหมาะกับการทดลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะและในลำดับต่อไปนะคะที่ณชาก็เห็นว่าตัวเองอยู่ในหมวดนี้นะคะนั่นก็คือคนที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าต้นปี 2024 เนี้ยตั้งใจจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะต้นเดือนสิงหาแล้วนะในเวลาที่ณชาลงคลิปนี้เนี่ยยังถือว่ายังทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เป็นความตั้งใจของเราได้ไม่สมบูรณ์ยังได้ไม่ถูกใจมากนักนะคะตอนนี้ก็ยังเหลือเวลามากพอนะประมาณ5 เดือนนะคะให้เราได้วิ่งตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ให้ทันถ้าเกิดว่าใครตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ของปีนี้แล้วยังทำไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่ได้ในแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้อย่างเต็มที่ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะยังเหลือเวลา5 เดือนนะก็ใช้เทคนิคนี้นะคะแล้วก็ต้องตั้งหน้าแล้วก็ตั้งใจไปต่อยังไงนะชาก็เชื่อว่ามันจะต้องดีกว่าวันนี้อย่างแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ถอดใจเสียก่อนและสุดท้ายนะคะที่ณชามองว่าน่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะคะจากคลิปนี้นั่นก็คือคนที่พร้อมมากเลยนะคะที่จะตั้งใจรอรับปี 2025 ปีนี้ถ้าเกิดว่าคุณคือคนที่วางแผนทุกอย่างไว้ลงตัวมากๆนะคะแล้วก็มีวินัยกับตัวเองอย่างสูงสุดเนี่ยทำสิ่งต่างๆให้เป็นไปในทิศทางที่ขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นคุณในแบบที่คุณต้องการแล้วเนี่ยช
ชาเชื่อว่า5 เดือนที่เหลือเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่จะช่วยให้คุณจัดตารางเวลาแล้วก็สร้างเป้าหมายของปี 2025 ให้ทันนะคะแล้วก็เฉลิมฉลองปีใหม่แบบไร้กังวลเลยนะเพราะว่าเราได้เริ่มต้นปี 2025 ล่วงหน้าไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดูคลิปนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนก็ตามนะคะคุณมีโอกาสที่จะชิฟตัวคุณนะคะหรือว่าคุณมีโอกาสที่จะดึงตัวของคุณนะคะออกมาจากจุดที่คุณเป็นอยู่แล้วก็ขยับพลังงานของคุณไปสู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่ดีขึ้นนะจากการแค่ให้เวลากับตัวคุณแค่วันละประมาณ 2% ของเวลาทั้งหมดที่เรามีในแต่ละวันเท่านั้นเองนะชาถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็มีประโยชน์มากๆแล้วก็ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดเต็มที่มาแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็อยากที่จะมาบอกต่อเอาไว้ในคลิปนี้ค่ะเราหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยที่จะคุ้นชินมากนักแล้วก็หลายๆครั้งเราอยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มรู้สึกอึดอัดขึ้นมานะคะเวลาที่เราจะต้องอยู่ในความเงียบเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในความเงียบไม่ได้เนี่ยเราจะเริ่มกลัวความเงียบเราจะอยากเปิดเพลงเราจะอยากเปิดทีวีแม้แต่หลวงปู่ติสนัทฮันนะคะพระชาวเวียดนามที่เป็นพระนิกายเซนก็ได้เขียนหนังสือเรื่อง Silence แล้วก็ได้พูดถึงการใช้ความเงียบเอาไว้ได้อย่างสวยงามส่วนหนึ่งนะท่านกล่าวไว้ว่าความเงียบคือประตูบานแรกสู่ความสงบสันตินะคะเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะดูเหมือนกับว่าการใช้ความเงียบเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสงบภายนอกได้แต่จริงๆแล้วค่ะการสร้างความเงียบภายนอกเนี่ยมันคือการทำให้เสียงภายในของเราเนี่ยมันดังขึ้นมาการพัฒนาตัวเองหรือว่าการทำ manifestation เนี่ยเรามักจะได้ค่านิยมในการถูกสอนให้เรียนรู้การแสดง action เยอะแยะผ่านการทำ affirmation ผ่านการทำ visualization การเขียนบันทึกแล้วก็การฟังคลื่นเสียงนะคะที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองให้สามารถที่จะกระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกให้รับแล้วก็สร้างพลังงานของคลื่นความถี่ที่ดีแล้วก็ส่งเสริมทำให้เราเนี่ยพาตัวเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในรูปแบบของการกระทำนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นแอคชั่นแต่จริงๆแล้วอ่ะแอคชั่นเหล่านั้นน่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรเทคนิคนี้นะคะเราจะใช้ความเงียบแค่วันละประมาณ 2% จากเวลาทั้งหมดที่เรามีอยู่นะคะลองคำนวณเล่นๆดูนะถ้าเรามีเวลา1 วัน 24 ชั่วโมงนะคะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะจัดเวลาของเราเพื่อที่จะให้ตัวของเรานั้นอยู่ในความเงียบได้แค่วันละ 15-20 นาทีเท่านั้นนะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆถ้าเทียบกับสัดส่วนแล้วนะไม่ถึง 2% ของวันเลยด้วยซ้ำนะคะการทำให้จิตนิ่งก่อนที่จะไปสร้างคำถามให้จิตหาคำตอบให้เราจากการใช้ความเงียบเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้ผ่านการฝึกใช้ความเงียบหรือนั่งสมาธิมาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจิตของเรายังจะฟุ้งกระจายค่ะเขายังจะคิดไปในเรื่องต่างๆดังนั้นแล้วนะคะอาจจะให้เวลาในช่วงระยะเวลา1 อาทิตย์แรกเนี่ยอย่าเพิ่งสนใจว่าเราจะเริ่มตั้งคำถามยังไงแต่ให้สนใจว่าเราเริ่มสร้างสมาธิให้กับจิตให้กับความคิดของเราได้หรือยังนะคะลองใช้เวลาเนี้ยสัก1 อาทิตย์นะคะลองใช้ความเงียบแล้วก็ตั้งใจหลับตาแล้วก็ลองนับตัวเลขหรือว่าลองนับลมหายใจดูซึ่งก็เป็นหลักการคล้ายๆกับการทำสมาธิเลยนะคะเพียงแต่ว่าให้คุณอยู่ในท่าที่สบายถ้าเป็นท่านั่งสมาธิแล้วคุณรู้สึกสบายรู้สึกว่าสามารถทำให้คุณนั่งอยู่ในความนิ่งนั้นได้ 15-20 นาทีได้แล้วก็เลือกท่าแล้วก็อิริยาบถแบบนั้นนะคะแล้วก็ลองทำแบบนี้ดู1 อาทิตย์ถ้าหากว่าคุณมองว่าคุณเริ่มมีความนิ่งแล้วคุณเริ่มที่จะสร้างจุดโฟกัสได้แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมาตั้งคำถามกันค่ะคำถาม
ามที่นัชชารวบรวมมาเนี่ยนะคะก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะลองไปใช้ควบคู่กับการทำเทคนิคอยู่ในความเงียบเพื่อตามหาเป้าหมายในชีวิตได้นี่จะเป็นการสร้างภาพรวมให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ทดลองแล้วก็ได้ไปต่อด้วยตัวของคุณเองอย่างคำถามแรกเลยนะคะที่คุณน่าจะถามในขณะที่คุณนั่งอยู่ในความเงียบในเวลาที่จิตของคุณเริ่มมีความนิ่งสงบแล้วเนี่ยนั่นก็คืออะไรที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของฉันการตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณรู้ว่าในระยะสั้นในระยะกลางแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยคุณควรจะโฟกัสเรื่องอะไรที่ฉันทำแล้วจะทำให้รู้สึกว่าทำให้ฉันเติมเต็มแล้วก็ทำให้ฉันมีความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณเติมเต็มแล้วนะคะคุณมีความสุขจากสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ยความสำเร็จอื่นๆจะตามมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ความรักอะไรก็ตามนะคะเมื่อเราอยู่ในหมวดที่เราเติมเต็มแล้วเนี่ยชีวิตของเรามันเต็มอิ่มมันอิ่มฟูมีความสุขแล้วนะคะเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีในด้านอื่นมาด้วยนะคะนั่นก็คือเราจะสร้างความสุขสมบูรณ์ให้กับชีวิตของเราได้ด้วยคำถามนี้และชาก็ชอบคำถามนี้มากๆนะคะหรือคุณจะตั้งคำถามที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นอย่างเช่นสิ่งนี้คือสิ่งที่จะช่วยทำให้ฉันมีความสุขได้จริงๆหรือเปล่าว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการสิ่งนี้คุณลองถามดูว่าสิ่งที่ฉันเลือกอยู่เนี้ยมันเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้ฉันไหมมันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันพบโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองหรือเปล่าอะไรที่ชีวิตของฉันควรจะให้ความสำคัญที่สุดในเวลานี้มันเหมาะมากๆนะคะกับคนที่มีสารพัดสิ่งอย่างที่ต้องจัดการจนไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะที่สำคัญจริงๆนะคะการที่เราเข้าใจว่าอะไรกันแน่นะที่มันสำคัญของฉันน่ะจริงๆอ่ะแล้วฉันต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ก่อนสิ่งอื่นๆนะคะถ้าหากว่าคุณรู้เลยว่ามันมีเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะต้องเรียนให้จบต้องทำงาน1ทำงาน2ทำงาน3นะคะโดยเฉพาะชีวิตของชาวอเมริกันที่นี่นะคะเขาทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะคะไม่เคยหยุดอยู่กับที่เลยนะในสำหรับคนที่ขยันนะคะถ้าเกิดว่านั่นคือคุณนะคะการตั้งคำถามแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ถูกจุดมากขึ้นความเงียบจะให้อะไรกับเราบ้างแน่นอนนะคะเมื่อเราตั้งคำถามไปแล้วอะท้ายที่สุดแล้วค่ะทุกคนจะได้รับคำตอบนะคะณชาเชื่อว่าทุกคนจะได้รับคำตอบแต่คุณต้องตั้งใจฟังคำตอบให้ดีเพราะว่าความเงียบนะคะอาจจะให้คำตอบกับคุณในเวลาที่คุณทำสมาธิอยู่หรือบางครั้งคำตอบอาจจะไม่ได้มาเดี๋ยวนั้นแต่ว่าอาจจะมาระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วคุณก็อาจจะรับรู้ได้ทันทีแล้วว่าเอ๊ะนี่ไงที่มันเป็น passion ของฉันหรือว่าเฮ้ยทำไมฉันยังทำสิ่งนี้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะคะนั่นต่างหากนะคะคือวิธีการที่ความเงียบกำลังให้ประโยชน์กับเราไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเพื่อนใหม่ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นหนังสือใหม่ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นข้อความใดข้อความหนึ่งที่เด้งขึ้นมาณชาอยากจะแนะนำนะคะว่าให้คุณเปิดโอกาสรับฟังคำตอบให้ดีด้วยความตั้งใจแล้วก็ให้มองหาทุกๆอย่างที่เข้ามาหาคุณให้เป็นคำตอบประสบการณ์ในการใช้เทคนิคนี้นะคะสร้างผลลัพธ์ให้ณชาได้อย่างพึงพอใจมากเลยณชาเจอคำตอบที่เป็นเป้าหมายในระยะใกล้แล้วก็ในระยะกลางของณชาได้จากการทำเทคนิคนี้ภายใน3วันนะคะ3วันนี้นะคะวันแรกเนี่ยณชารู้สึกกระวนกระวายใจมากนะในช่วงเวลา20นาทีของการเริ่มต้นทำเทคนิคนี้ณชามองเห็นเลยว่าณชามีจิตใจที่ฟุ้งซ่านแล้วก็มีความคาดหวังเพราะว่าณชาเริ่มที่จะคิดไปในเรื่องของการตั้งคำถามการตามหาคำตอบนะคะมันแตกต่างไปจากการทำสมาธิในแบบเดิมเพราะว่าการทำสมาธิในแบบเดิมเนี่ยมันทำให้ณชารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสร้างโฟกัสแล้วก็เคลียร์พลังงานด้านลบแล้วก็เปิดรับพลังงานที่ดีก่อนที่จะนอนหลับทำให้ณชานอนหลับสบายขึ้นแล้วก็ตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เป็นพลังงานที่สดใสแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่วันที่2ณชาก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ณชาจำได้ว่าตอนที่ณชาเข้าไปถึงสมาธิในช่วงที่เคยฝึกเนี่ยเป็นเพราะว่าณชาติดตามลมหายใจจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ความคิดมันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็เราได้กลับมาอยู่ในความเบาแล้วก็โล่งสบายหรือว่าความว่างเปล่านะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขมากๆแล้วก็อิ่มเอมจิตใจมากๆณชาก็เลยดึงเทคนิคการตามลมหายใจอะค่ะมาใช้ควบคู่กับการนับเลขนะในลักษณะที่ณชาทำก็คือณชานับด้วยการใช้ลมหายใจเข้านับ1แล้วก็เห็นว่าเลขคีย์อยู่ด้านบนหัวเพราะว่าเราดันลมหายใจขึ้นมานะคะแล้วก็พอเวลาที่เราผ่อนลมหายใจออกไปนะชาก็เห็นเลขคู่ที่เป็นเลข2อยู่ข้างหน้าหลังจากที่เราดึงลมหายใจกลับเข้ามานะชาก็ให้เลข3อะค่ะขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็สลับกันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเวลาซึ่งมันได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากนะคะที่ทำให้โฟกัสของณชากลับมาหลังจากนั้นแล้วนะคะณชาก็แบ่งเวลาก่อนที่จะครบเวลาสักพักหนึ่งค่ะให้โอกาสตัวเองลองเริ่มต้นสร้างคำถามนะแล้วณชาก็เริ่มฝึกการตั้งคำถามผ่านการนับแล้วก็ผ่านการตามลมหายใจแบบนี้จนกระทั่งวันที่3นะคะณชาก็ใช้วิธีเดิมที่ต่อมาจากวันที่2เหมือนเดิมเลยนะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมณชาได้ยินเสียงของตัวเองตอนเด็กๆพูดขึ้นมาว่าจะไปต่างประเทศณชาเคยอยู่ที่เกาหลีนะคะไปเป็นแอร์ของสายการบินเอเชียนาอยู่เกาหลีมา3ปีแล้วก็ณชาอยู่ที่สิงคโปร์นะคะเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นแอร์โฮสเตสนะคะเป็น Flight Attendant ของ Singapore Airlines อยู่ประมาณ 7-8 ปีเลยแล้วก็หลังจากช่วง Pandemic นะคะณชาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะมาทดลองใช้ชีวิตที่นี่ด้วยการศึกษาต่อและช่วงเวลาเนี้ยค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าแล้วก็มีความหมายกับชีวิตของณชาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่แตกต่างไปจากช่วงเวลาก่อนหน้านั้นโดยสิ้นเชิงเลยนั่นก็คือเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ของณชาอย่างแท้จริงนะแล้วณชาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมาสักระยะหนึ่งค่ะว่าหลังจากที่เรียนแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อจะศึกษาต่อไหมหรือว่าจะกลับบ้านดีนะคะนั่นก็คือที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมมันถึงได้ยินเสียงของตัวเองดังมากๆนะซึ่งเป็นเสียงของณชาตอนเด็กๆนะคะว่าณชาจะไปต่างประเทศนะคะนั่นก็เลยทำให้ณชารู้แล้วว่าเป้าหมายในระยะใกล้ของณชาก็คือการโฟกัสเรื่องการเรียนเป้าหมายในระยะกลางของณชาก็คือการตัดสินใจว่าณชาจะอยู่ต่อที่นี่ไหมถ้าณชาจะอยู่ต่อณชาจะทำอะไรต่อไปณชาจะเรียนต่อหรือว่าณชาจะต้องเริ่มต้นดำเนินการอย่างไรนะคะเพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะเซตเทิลที่ประเทศนี้ได้เนาะก็นั่นก็เป็นการได้ยินเสียงของตัวเองครั้งแรกที่ชัดเจนมากๆแล้วก็มันก้องกังวานอยู่ในหูเลยนะคะส่วนหนึ่งนะคะที่คุณอาจจะได้ค้นพบในขณะที่คุณอยู่ในความเงียบนั่นก็คือความเศร้าโศกเสียใจและความผิดหวังในอดีตนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่เคยให้อภัยตัวเองหรือไม่เคยให้อภัยบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เคยสร้างความเสียใจให้คุณลองดูในเทคนิคของการทำ revision เทคนิคได้ณชาคิดว่าเทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคที่สวยงามแล้วก็มีคุณค่ามันดีแล้วก็มันช่วยสร้างประโยชน์ตรงที่เราไม่สะสมความโกรธเราไม่สะสมความเสียใจเอาไว้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่เยอะในจิตใจนะให้สร้างพลังงานที่มีขึ้นความถี่สูงเพราะเรามักจะเลือกที่จะเคลียร์พลังงานที่มันเป็นพลังงานด้านลบนะแล้วเราก็ไม่เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้นานนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เกิดจากการฝึกฝนนะคะลองเข้าไปดูในคลิปของ Revision Technique ดูนะคะก็พูดเอาไว้น่าจะครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากพอที่จะทำให้ทุกคนสามารถข้ามผ่านสิ่งนี้ได้ถ้าคุณใช้ความเงียบแล้วคุณได้ยิน limiting belief นะคะหรือว่าความคิดที่เป็นความกลัวความไม่กล้าความคิดที่เป็นตัวตอกย้ำว่าชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นไม่ได้ณชาอยากให้คุณกลับไปดูคลิป limiting belief ของณชานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอยากได้รับการช่วยเหลือในส่วนที่ณชาจะช่วยได้ค่ะข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้อะณชายินดีเป็นอย่างยิ่งให้คุณส่งข้อความมาหาณชาอยากจะบอกเอาไว้ก่อนว่าเราอย่าเพิ่งไปกลัวนะเราอย่าเพิ่งไปหยุดใช้ความเงียบเพราะว่าเรากลัวเสียงพวกนี้เสียงพวกนี้จริงๆแล้วบางครั้งมันก็เฮลตี้นะคะเพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าเราต้องกำจัดขยะทางความคิดของเราในเรื่องไหนบ้างถ้าสิ่งไหนที่มันเป็นสัมภาระที่ถ้าเรายิ่งแบกเอาไว้แล้วยิ่งทำให้การเดินทางของเราเนี่ยมันล่าช้าลงเนี่ย
เราก็จะได้สร้างโอกาสเนี้ยค่ะเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจใหม่แล้วก็พยายามที่จะกำจัดความคิดด้านลบนั้นออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวณชาเองนะคะก็ยังคงจะต้องฝึกด้วยเทคนิคนี้ต่อไปเพราะว่าก็ยังมีในด้านอื่นๆของชีวิตนะที่ณชาก็อยากที่จะพัฒนาควบคู่ไปกับเรื่องของเป้าหมายที่ณชาได้รับคำตอบแล้วนะคะณชาก็คิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะเป็นคลิปหนึ่งที่น่าจะสร้างความพร้อมให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยเหมาะสมมากๆที่จะจัดการสะสางทุกอย่างให้เสร็จสิ้นให้ทันภายในปีนี้แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการเข้าใจว่าคุณต้องการจะตามหาอะไรต่อไปในชีวิตขอบคุณจริงจังขอบคุณจริงใจนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้คลิปต่อไปเรายังคงจะโฟกัสในเรื่องของการทำยังไงให้ชีวิตของเราดียิ่งขึ้นไปนะคะเราก็ยังจะอยู่ด้วยกันที่นี่ต่อและณชาก็ขอบคุณการติดตามแล้วก็รับชมที่ผ่านมาแล้วก็ต่อไปในอนาคตสำหรับทุกๆครั้งที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่มีคำถามส่วนไหนหรือว่าอยากจะแวะเข้ามาพูดคุยนะคะก็ยินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็ say hello กับทุกๆคนเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณก่อนนะคะแล้วก็ขอลาไปเตรียมตัวพักผ่อนแล้วด้วยบ๊ายบายค่ะเราพบกันใหม่แน่นอนเลยนะคิดถึงเลิฟนี่